เจ้าซัมเมอร์เนี่ยมันป่วยก็คือเป็นโควิดแจ็คพอตซัมเมอร์ยังมีโรคเพิ่มมาอีกดึงมาเคาะประตูโบ๊ทอะแล้วก็บอกว่าซัมเมอร์ลิ้นห้อยออกมาอะไรเงี้ยน้ำตาไหลออกมาเลยแล้วแบบว่าก็กอดซัมเมอร์อยู่เราช็อกมองหน้ามันอะแมวตัวเท่านี้มันต้องเจออะไรขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับโบ๊ทคนเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดมีน้องเยียอยู่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดแย่งกันพูดแล้วคลิปมันจะยาวมากเพราะว่าเนื้อหาของคลิปวันนี้มันจะแบบtense เข้มข้นนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเราจะมาอัปเดตเจ้าซัมเมอร์กันนั่นเองซึ่งทุกคนนะครับก็รู้อยู่แล้วแหละว่าซัมเมอร์เนี่ยมันมี Instagram ส่วนตัวของเขาอะนะครับชื่อว่า A Story of Summer นะครับแต่ตอนเนี้ยมันแทบไม่มีอะไรอัปเดตเลยมีประมาณ 4-5 รูปเองทุกคนที่เราไม่ได้อัปเดตน้องเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเจ้าซัมเมอร์เนี่ยมันป่วยคือมันป่วยแบบป่วยหนักมากจริงๆทุกคนที่บอกว่าซัมเมอร์มันป่วยนะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาแลนดิ้งจากรัสเซียมาถึงเมืองไทยเนี่ยมาม่านิวเยียร์พอไปรับจากที่ฟาร์มปุ๊บเขาก็อยากจะตรวจสุขภาพซัมเมอร์แบบครบวงจรจริงจังเลยเราก็รู้สึกว่าโอเคได้ถ้างั้นจะไปก็ไปเราก็พาเขาไปเลยครับไปที่ฮาโตะเพชรเวลเนสนะครับผมตรงสุขุมวิทซึ่งเราคิดว่าตรงเนี้ยได้มาตรฐานดีแน่นอนท่านตรวจปุ๊บเนี่ยก็จะต้องเจออะไรทุกอย่างที่เราแบบไม่คาดคิดอะไรเงี้ยซึ่งความไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นจริงๆทุกคนพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยผลก็ออกมาเลยทุกคนว่าซัมเมอร์เป็นโรคที่ฮิตมากๆที่ตอนนั้นคือแบบมันฮิตไม่ไหวของบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกก็คือเป็นโควิดทุกคนคือจะบอกว่าฟังอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโควิดอ่ะมันน่าจะมีแค่กับคนใช่ไหมแต่ในสัตว์มันก็มีนะครับซึ่งในแมวก็มีเหมือนกันแต่ว่าคนกับแมวในโควิดของคนกับแมวเนี่ยมันไม่ทรานสเฟอร์ใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจณวินาทีตอนนั้นที่ได้ยินว่าเจ้าซัมเมอร์มันเป็นโควิดอ่ะก็คือโบ๊ทกับเยอะคือแบบอึ้งเลยอ่ะว่าเฮ้ยได้ด้วยเหรอแล้วแบบต้องทำยังไงอ่ะแบบซัมเมอร์ต้องโดนกักตัวหรือเปล่าหรือน้องจะตุยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขายัง4 เดือนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณหมอก็บอกโอเคไม่ต้องตกใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการรักษาคือรักษาตามอาการไปอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องแบบกักตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหมอเขาขอตรวจเลือดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับปรากฏแจ็คพอตนั้นยังไม่หมดทุกคนมันยังมีอีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าซัมเมอร์ยังมีโรคเพิ่มมาอีกนอกจากจะเป็นโควิดแล้วนะครับเจ้าซัมเมอร์เนี่ยก็มีเรื่องของตับสูงเลือดจางแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนเราไปรับน้องมาเนี่ยเราเห็นเขาถ่ายเหลวเราก็น่าจะผิดปกติปรากฏจริงครับทุกคนก็คือว่าเขาก็มีติดเชื้อในลำไส้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่ารักษากันอยู่แบบ3 เดือนทุกคนทั้งแบบโควิดอะไรที่เล่าไปทั้งหมดแล้วก็มีอีกอันนึงด้วยนางเป็นเชื้อราคือน้องเป็นราที่หูกับราที่คางไปอีกคือตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าทำหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่เต็มที่มากเพราะว่าได้ยามาเป็นแบบเป็นถุงยาเยอะมากทุกคนมีทั้งยาแบบเป็นแบบกินแบบเม็ดที่แบบต้องคอยแบบกุ๊บยัดลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีเป็นแบบยาแบบฉีดอัดเข้าไปในปากนะครับส่วนหูเนี่ยเชื้อราก็คือเหมือนเราแบบรักษาสิวทุกคนเคยรักษาสิวใช่ไหมที่แบบว่าจะมีการแบบพอกยาไว้ก่อนป้ายยาสิวอักเสบไว้แล้วก็10 นาทีอะไรเงี้ยล้างออกซัมเมอร์ก็เป็นครับรักษาเชื้อราก็คือเป็นอย่างนั้นเลยก็ต้องคอยล้างออกเช็ดให้แห้งอะไรอย่างเงี้ยสตาร์มากทุกคน3 เดือนน้องหายน้องดีขึ้นซึ่งแบบตอนนั้นคือดีใจมากๆจริงๆเหมือนจะดีใจใช่ไหมทุกคนแบบมันดีใจน้องหายแล้วอะไรเงี้ยน้องกลับมากินนู่นนี่นั่นน้ำหนักแบบเพิ่มสูงขึ้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นแมววัดแล้วอะไรเงี้ยพอมันเหมือนพระเจ้าแบบอะไรเล่นตลกอะไรสักอย่างนะทุกคนคือกลายเป็นว่าดีได้อยู่ประมาณ3 อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยอยู่ดีซัมเมอร์ก็เริ่มเรารู้สึกว่าน้องดูซึมเริ่มไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินอาหารนะครับก็คือกินน้อยลงแต่นะตอนนั้นเราก็คิดว่าหรือเป็นเพราะว่านี่กระแดะเปลี่ยนอาหารหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเรามีการแบบแอบเปลี่ยนอาหารแต่ว่าก็ผสมให้เขาอะไรเงี้ยซึ่งจากที่เขากินอยู่เขาก็ดูกินน้อยลงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมาโปเชะจับได้เลยทุกคนความที่มันกินน้อยลงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าซัมเมอร์ไม่กินอาหารแต่มันไปกินอันนี้เรื่องจริงคือมันไปกินทุกคนคือเราใช้ห้องน้ำอัตโนมัติใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่าน้องเหยียบว่าวันนั้นพอน้องกระโดดออกมาจากห้องน้ำอัตโนมัติน้องเหยียบเขาก็เห็นแบบติดอยู่แบบตรงฟันตรงปากซัมเมอร์เลยอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอเนี่ยที่ฮาโตะเนี่ยเคยเตือนแล้วเหมือนกันว่าระวังนะอะไรเงี้ยคือระวังแบบน้องแมวเราชอบกินแบบหรือกินทรายแมวกินอะไรลงไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นโรคที่ร้ายแรงกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบมันกินไม่น่าจะบ่อยมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับแต่ว่ามันมีคืนที่แบบมันพีคจริงๆเพราะว่าปกติครับซัมเมอร์เขาจะไม่ได้นอนกับโบ๊ทกับเยียคือเขาจะแยกกับเรานอนอะไรเงี้ยพอผ่านไปคืนนั้นรุ่งเช้าตื่น
ยังไม่ตื่นก่อนป้ามาถึงแบบมาเคาะแบบดึงมาเคาะประตูโบ๊ทอะแล้วก็บอกว่าลูกลงไปดูซัมเมอร์เลยซัมเมอร์ลิ้นห้อยออกมาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบเฮ้ยได้ด้วยหรออะไรเงี้ยแล้วภาพที่เห็นนะก็คือแบบน้องอะลิ้นออกมาอย่างนี้เลยอะลิ้นห้อยออกมาอย่างนี้ทุกคนแล้วก็น้องเอาลิ้นกลับเข้าไปไม่ได้เพราะว่าแบบฟันอะมันเสียบลิ้นน้องไว้อะคือแบบเห็นอย่างนั้นคือมันสยองแบบมันตกใจจริงๆนะแล้วแบบป้าโบ๊ทอะต้องแบบอ้าปากเขาแล้วก็เอามือดันอะเพื่อให้ลิ้นกลับเข้าไปได้เสร็จปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ได้แล้วมันผิดปกติเราก็เลยต้องแบบยอมพาซัมเมอร์ไปหาคลินิกที่ใกล้ที่สุดซึ่งตอนนั้นเราไปที่โรงพยาบาลสัตว์สุขุมวิทปุณณวิถีนะครับผมซึ่งอยู่แถวบ้านเราที่ไม่ได้ไปแบบตรงฮาโตะแล้วเพราะว่าค่อนข้างไกลบ้านนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเขาดูแลดีมากแต่ว่าเราต้องเลือกที่ใกล้จริงๆเพราะตอนนั้นก็กลัวว่าถ้าเกิดสมมุติแบบซัมเมอร์ต้องแอดมิดอะไรหนักๆเราจะได้ไปเยี่ยมเขาได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราไปถึงนะครับก็เจอแบบคุณหมอนัดกับคุณหมอฟิลเนี่ยเขาก็คอยดูแลเจ้าซัมเมอร์ให้นะครับแล้วก็เขาก็บอกโอเคเล่าอาการทั้งหมดขอประวัติจากฮาโตะมาอะไรอย่างเงี้ยพอเขาก็ดูทุกอย่างประกอบร่วมๆกันเขาบอกว่าถ้างั้นน่ะเดี๋ยวเขาขอเอ็กซเรย์น้องนะครับผมแล้วก็ขอตรวจเลือดน้องอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่เอ็กซเรย์เนี่ยมันก็ผลออกมาเลยทุกคนปรากฏว่าเจ้าซัมเมอร์เนี่ยมีไตโตซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเอ้ยน้องแบบเป็นไตวายหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอก็โอเคมีแนวโน้มมีเข้าข่ายถ้าดูจากผลแค่เอ็กซเรย์ตรงนี้ขออนุญาตให้น้องแอดมิดที่โรงพยาบาลก็ให้น้ำเกลือนะครับการฟอกไตของแมวก็คือให้น้ำเกลือเพราะว่าให้สารน้ำเข้าไปแล้วซัมเมอร์เนี่ยก็คือไม่อื้อด้วยในเอ็กซเรย์ก็คือเห็นอยู่ในลำไส้เยอะมากเขาไม่ยอมเพราะฉะนั้นคือหมอก็เลยโอเคเดี๋ยวเขาจะให้น้ำเกลือแล้วก็มีการสวนก้นน้องด้วยระหว่างที่เรารอผลเลือดเขาก็บอกให้เรากลับไปที่บ้านได้ไปนอนอะไรเงี้ยถามจริงทุกคนนอนหลับไหมมันก็นอนไม่หลับปะเหมือนลูกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมาก็เครียดนี่ก็เครียดเป็นแพนด้าเป็นผีกันทั้งโบทั้งเบียแบบเครียดจริงๆทุกคนอะไรเงี้ยแล้วพอปรากฏวันรุ่งขึ้นคุณหมอก็โทรมาบอกว่าอยากให้แบบมาที่โรงพยาบาลนะเพราะว่าผลเลือดเนี่ยออกแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปตามนัดของคุณหมอนะคะไปที่โรงพยาบาลก็เห็นเจ้าซัมเมอร์อยู่แหละโอ้โหแบบตัวผอมมากคือช่วงนั้นน้ำหนักซัมเมอร์นะครับแบบลดลงด้วยคือช่วงที่เขาหายจากตรงโควิดน้ำหนักเขาขึ้นไป2 โลกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับแต่ว่าพอเขากลับมาเป็นอีโรคที่เรากำลังจะรู้ก็คืออะไรเนี่ยน้ำหนักคนลดลงมาเหลือแบบ 1.8 1.9 อะไรอย่างนั้นเลยอย่างเงี้ยปรากฏหมอเขาก็บอกว่าพอดีแบบอันนี้ซีเรียสนิดนึงนะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าผลเลือดออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยโอ้ทุกคนบีบหัวใจไหมบีบหัวใจมากนะตอนนั้นคือทุกคนช็อกคือมันเหมือนแบบเขาคือเหมือนแบบส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราแล้วเหมือนแบบการที่คุณหมอเดินมาพูดอย่างเงี้ยมันรู้สึกแย่มากๆอะไรเงี้ยแล้วคุณหมอครับแบบสรุปน้องเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าน้องแบบเป็น FIP นะครับพอคุณหมอเขาบอกว่าน้องเป็น FIP ทุกคนก็น่าจะอยากรู้ใช่ไหมมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็โอเคไปหาข้อมูลมาประมาณนึงนะครับผมเขาบอกว่า FIP นะครับมีชื่อว่าโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบนะครับผมในแมวซึ่งมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของตอนที่น้องแมวเป็นโควิดกลายพันธุ์มาเป็นอันนี้แล้วเจ้าซัมเมอร์เนี่ยก็เป็นโรคนี้ซึ่งเจ้า FIP มี2แบบทุกคนมีแบบเปียกกับแบบแห้งซึ่งซัมเมอร์เป็นแบบแห้งคุณหมอบอกว่าค่อนข้างเรียกว่าดีกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบมีโอกาสที่หายได้ง่ายไม่เจ็บตัวหนักอะไรประมาณนั้นซึ่ง FIP เนี่ยเรียกว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงมากๆของแมวเลยซึ่งถ้าแบบเป็นในสมัยก่อนทุกคนก็คือรักษาตามอาการอย่างเดียวเลยไม่มียาที่จะรักษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมียาฉีดแล้วซึ่งคุณหมอกับคุณหมอฟิวก็ถามเลยนะว่าพร้อมไหมครับอยากจะไปเวไหนรักษาตามอาการหรือฉีดซึ่งเราถามว่ารักษาตามอาการยังไงเขาบอกว่าก็คือการยื้อชีวิตน้องครับยื้อให้เขาอยู่กับเราให้ได้มากที่สุดอย่างเก่งสุดเลยก็คือแบบไม่เกิน1 ปีซึ่งตอนนั้นแบบตกใจนะทุกคนคือน้ำตาไหลแบบออกมาเลยแล้วแบบว่าก็กอดซัมเมอร์อยู่ตรงเนี้ยในอกแล้วตัวเขาเล็กๆคือเราแบบเราช็อกแล้วก็มองหน้ามันแล้วแบบเรารู้สึกว่าโหแมวตัวเท่านี้อายุไม่กี่เดือนมันต้องเจออะไรขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือตอนนั้นมันรู้สึกแบบดิ่งมากอะไรเงี้ยร้องไห้ตรงนั้นเลยคือแบบไม่สนอะไรแบบร้องแบบหมอเหม่อมองแบบไม่สนร้องแบบร้องหนักมากอะไรเงี้ยจนแบบว่าป้ามาต้องเข้ามาปลอบแล้วก็โอเคลูกไม่เป็นไรเราแบบเราจะไม่ให้น้องเป็นอย่างนั้นเราจะรักษาเขาซึ่งการรักษาของโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทเลือกทางในการฉีดยานะครับเพราะว่าเราไม่ได้รักษาตามอาการเนาะซึ่งคุณหมอว่าฉีดยามันมีโอกาสที่น้องจะหายได้มีเปอร์เซ็นต์ในการรอดเนี่ยสูงซึ่งยาที่ใช้ฉีดเนี่ยมีชื่อว่า G6 ต้องนำเข้ามาจากเมืองนอกนะครับซึ่งราคาโหดมากทุกคนคือแพงกว่ายาฉีดโควิดของในตัวเราอีกซัมเมอร์เนี่ยต้องฉีดยา G6 อันเนี้ยทุกวันนะทุกคนเป็นระยะเวลา84 วันติดกันเวลาเดิมด้วยห้ามขาดห้ามเกินอะไรเงี้ยคือแบบ
ฉีดเป๊ะๆอย่างนี้เลยซึ่งซัมเมอร์เนี่ยโอ้โหมันจะซื้อหวยเลยฉีดตอน6:36 น.ตอนเย็นทุกคนก็คือต้องพาอย่างเงี้ยไปทุกวันไปฉีดตกวันละ 1,000 บาททุกคนอีเจ้ายาอันนี้คือแพงมากซึ่งซัมเมอร์ก็ฉีดอาการแบบดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยซึ่งลืมเล่าไปว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เขาลิ้นห้อยออกมาการที่มันห้อยออกมาทุกคนเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะว่าคืนนั้นน่ะน้องชักจนน้องกัดลิ้นตัวเองด้วยนั่นแหละมันเลยทำให้ว่าน้องลิ้นห้อยแล้วหลังจากที่น้องฉีดทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอาการชักทุกคนหายไปเลยในประมาณสักแบบ7 วันแรกไงคือน้องอาการดีขึ้นมากๆจากที่แบบกินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเล่นซึมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับจริงๆมันแบบมันสร้างมิราเคิลสร้างปาฏิหาริย์ให้กับแบบบ้านเรามากๆกับตัวซัมเมอร์มากคือแบบเราเนี่ยเหมือนแบบไม่ถูกหวยอะไรก็ได้อันนี้วะอะไรเงี้ยเหมือนแบบได้ชีวิตลูกกลับมาอะไรเงี้ยคือป้ามาแบบยิ้มได้แบบซัมเมอร์กลับมาสร้างแบบสีสันให้กับบ้านของเรามากๆเนี้ยจนตอนนี้ทุกคนแบบซัมเมอร์ฉีดครบ84 เข็มแล้วและก็ซัมเมอร์นั้นหายจากการเป็น FIP แล้วด้วยครับผมสุดยอดมากๆทุกคนต้องขอบคุณโรงพยาบาลสัตว์สุขุมวิทปุณณวิถีมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณหมอนะแล้วก็หมอฟิวด้วยจริงๆก็ขอบคุณแบบเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับรวมถึงที่ฮาโตะด้วยนะครับผมไม่ได้ลืมแน่นอนคือจะบอกว่าขอบคุณที่คอยดูแลซัมเมอร์มาเป็นอย่างดีนะครับและตอนนี้นะครับเจ้าซัมเมอร์ของเราเนี่ยก็คืออ้วนปุ๊บมันจำมากๆจากที่แบบว่า1 กว่าตอนนี้ก็คือ4 โลแล้วทุกคนกินทุกอย่างทุกสิ่งเล่นทุกอย่างทุกสิ่งสนมากๆเลยซึ่งบัวเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงอยากเห็นน้องมากๆแล้วแหละว่าน้องเป็นยังไงอ้วนจริงหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวเราอัญเชิญเรียกแขกหน่อยดีกว่าขอเชิญซัมเมอร์กับน้องนิวเยียร์หน่อยน้องซัมเมอร์กับมามีของเขาครับผมน้องซัมเมอร์หายเป็น FIP แล้วนะครับทุกคนน่ารักมากที่น้องนอนอยู่โอเคนอนต่อไปนอนต่อใช่และนี่ก็คือเจ้าลูกวัยเกือบปีเนาะใช่น้องจะครบซัมเมอร์ครบ1 ปีตอน26 เมษายนใช่ครับผมเจ้าลูกอ้วนไปกินแล้วทุกคนวัยเกือบ1 ขวบน้ำหนัก4 โลของเราครับผมซึ่งแบบเราผ่านทุกอย่างกันมาได้อ้วนใช่เจ๋งมากเราเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของน้องซัมเมอร์ว่าเท่าไหร่ใช่ซึ่งค่าใช้จ่ายของเจ้าซัมเมอร์นะครับก็เดี๋ยวเอาแบบสรุปง่ายๆสั้นๆเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับผมแบ่งเป็น2 พาร์ทเลยพาร์ทแรกก็คือพาร์ทตอนที่น้องเนี่ยเป็นโควิดเป็นลำไส้เป็นรานู่นนี่นั่นโน่นนะก็คือตกแล้วประมาณสัก 40,000 กลมๆเลยตลอด3 เดือนที่รักษาเจ้าโควิดมาหลังจากนั้นนะครับผมพอเข้าสู่พาร์ทที่2ตอนที่เป็นเจ้า FIP เนี่ยอันนี้มหาโหดก็คือมีค่าเอาหลักๆเลยนะก็คือค่ายาเมื่อกี้ที่บอกที่ฉีดนะครับเข็มละ 1,084 วัน 84,000แล้วก็มีค่าไอ้นี่ด้วยตรวจเลือด10 ครั้งนะครับผมครั้งละ 1,690 บาทอีก 16,900 16,900 คือรวมๆแล้วเนี่ยตีว่าประมาณ 140,500 140,000จะบอก140,000 150,000 โดยประมาณนะครับผมก็คือกำเงินกำใจไว้เลยใครเป็นโรคเนี่ยคือการไม่มีโรคไปลาบอันประเสริฐจริงๆทุกคนไม่ว่าจะแบบเป็นแมวหรือเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับผมใช่ครับก็เรียกว่านะครับจริงๆแล้วพอยต์ของการที่เรามาทำคลิปอันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเราอยากมาแชร์เรื่องราวคือจริงๆความตั้งใจของทุกคนที่เอาแมวมาเลี้ยงไม่มีใครอยากจะมาเจอเรื่องราวแบบเราหรอกไม่มีใครอยากจะมาแบบซวยมีแจ็คพอตอะไรอย่างงี้แบบเราหรอกแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเผื่อให้ทุกคนได้เจอว่าถ้าสมมติแบบแมวมันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นไม่ได้แข็งแรงแบบนั้นแบบที่ซัมเมอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเตรียมตัวต้องเจออะไรบ้างอย่างแรกเลยครับคือสิ่งเหล่านี้บอกว่าถ้าเกิดมันแบบไม่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เลยคือเรื่องของดวงคือแบบคุณต้องดวงดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเรา2 คนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมทำไมหัวเราะแห้งงั้นจริงค่ะคือเราไม่ได้ดวงดีแบบนั้นนะครับอันที่2คือเราต้องมีเวลาอันที่2คือเราก็ต้องมีเวลาทุกคนคือถ้าสมมติเรามีเวลาดูแลน้องซัมเมอร์ได้ดีน้องแบบไม่ไปกินตัวเองแล้วแบบจนมันติดเชื้อไปเป็น FIP อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเจ้าตอนที่แบบโควิดอย่างเงี้ยก็คือแบบถ้าเกิดสมมติว่าน้องไม่ซวยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีเวลาแหละมีเวลาอยู่ดูแลเขาทุกอย่างอย่างที่2เลยก็คือทุกคนเห็นไหมว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมากอันที่3ค่ะเว้ยขอโทษครับอันที่3ครับผมคุณก็เห็นใช่ไหมว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆคือเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหถ้าเราแบบไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นเราก็คงเป็นชอยรักษาซัมเมอร์ตามอาการก็คือเราอาจจะไม่ได้อยู่กับเราก็ได้ใช่คือทุกอย่างมันมีแบบมันความสุขมันก็มีนะแต่แบบว่าเรื่องราวแบบเป็นภาระมันก็มีเหมือนกันทุกคนก็เรียกว่า
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของการเลี้ยงแมวจากเรา2คนที่ได้มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูทุกคนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและอยากให้เรา2คนทำคลิปเกี่ยวกับซัมเมอร์ว่าจะเป็นวล็อกหรือเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ครับผม และวันนี้เรา2คนขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเมียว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